อ่ะเป็นต่างชาติด้วยนะเป็นสามสองสิบใช่ไหมเห็นค่ะเดี๋ยวมีต่างชาติด้วยนะคนต่างชาติที่มีต้องมีพาสปอร์ตแต่จับ
ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ Thank